ส่งกำลังไปอิรัก 7 8 9 10 11 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า14 คันอย่าสงสัยจังไอ้ตากระบะนี่เนาะมาดี ya tengok dah